เอพิโซดที่แล้วเราก็ได้ร้องว้าวกันแล้วส่วนเอพิโซดนี้ต้องร้องเฮ้ยกันเลยทีเดียวคือรายการให้เชฟ2คู่ต้องโดนสลับสเตชันกันกลางคันซึ่งเชฟแต่ละเชฟเนี่ยเขาก็ทำกันไปแล้วกว่าครึ่งทางและคนที่เลือกสลับก็คือเชฟพฤกษ์ซึ่งเป็นจานที่ดีที่สุดของเอพิโซดที่แล้วเชฟพฤกษ์มาเฉลยทีหลังว่าที่ไม่ได้เลือกเชฟออฟให้สลับก็เพราะว่าเขาเลือกคนที่จ้องตาเขาตอนนั้นเชฟออฟวุ่นแต่กับของบนสเตชันตัวเองเลยรอดไปสรุปคือเชฟพฤกษ์ให้เชฟแมนสลับกับเชฟเตยและเชฟโทนี่สลับกับเชฟเฟิร์สโจทย์รอบแรกที่ให้ไปเป็นวุ้นเส้นเหมือนจะง่ายก็จริงแต่ทำเชฟตกม้าตายหลายคนรวมถึงเชฟพฤกษ์ด้วยยิ่งไปกว่านั้นจานของเชฟพฤกษ์เป็น1 ใน 2จานที่แย่ที่สุดคือเสิร์ฟวุ้นเส้นที่ไม่สุกให้กับกรรมการรวมถึงเชฟแมนด้วยเอาจริงๆนะถ้ารอบนี้เป็นรอบห้องดำเชฟพฤกษ์มีสิทธิ์กลับบ้านก่อนใครเพื่อนเลยเพราะไม่ได้สลับสเตชันกับใครพลาดเองล้วนๆรอบนี้เชฟเฟิร์สได้จานที่ดีที่สุดไปที่พลิกสถานการณ์และสามารถต่อยอดจานของเชฟโทนี่ได้อย่างดีเยี่ยมและมีสิทธิ์ที่จะเซฟเชฟได้อีก1 คนที่ไม่ต้องไปแข่งขันกันในห้องดำเชฟเฟิร์สเลือกเชฟโทนี่ส่วนตัวคิดว่าเชฟเฟิร์สทำถูกแล้วเพราะจานที่เชฟโทนี่ได้คิดและทำไว้ก่อนมีส่วนทำให้เชฟเฟิร์สได้จานที่ดีที่สุดไปเป็นอันว่าเชฟเฟิร์สและเชฟโทนี่ได้เข้ารอบหน้าไปโดยปริยายมาถึงรอบห้องดำห้องที่ผู้ทำจานได้แย่ที่สุดต้องกลับบ้านไปเราได้เห็นเชฟ4 คนนี้คือเชฟพฤกษ์เชฟออฟเชฟแมนและเชฟเตยได้มาแข่งขันกันเร็วกว่าที่คิดไว้ขนาดกรรมการและพิธีกรยังต้องทักเลยรอบนี้ใครแพ้ใครพลาดกลับบ้านเลยจ้าการประมูลวัตถุดิบในรอบนี้รู้สึกว่าสนุกกว่าครั้งก่อนๆเชฟออฟตัวจี๊ดทำให้เกมการประมูลตื่นเต้นขึ้นส่วนตัวคิดว่าทำไมไม่มีคนเริ่มประมูลที่40 นาทีไปเลยหรือว่าทางรายการไม่ให้ทำคะมาถึงจานแต่ละจานกันบ้างถ้าเทียบกันแล้วจานของเชฟเตยดูจากหน้าตาแล้วไม่ได้ว้าวเหมือนของคนอื่นเลยถ้าบวกกับรสชาติแล้วก็ตามกรรมการเลยค่ะรอบหน้าเหลือ5 คนแล้วม้ามืด2 คนเชฟเฟิร์สเชฟโทนี่และอีก3 เชฟมือฉมังผู้ที่เก่งคือเชฟพฤกษ์กึ๋นคือเชฟออฟและแก้คือการแก้ปัญหาเก่งนั่นก็คือเชฟแมนใครจะได้กลับไปดูทีวีที่บ้านก่อนต้องรอดูกันแต่ที่แน่ๆเชฟออฟบอกจะเป็นก้างขวางคอเชฟพฤกษ์ต่อไป